ด้านบนน่าจะเป็นวัดนะฮะเห็นมีเจดีย์อยู่ก็มีนักท่องเที่ยวนั่งเรือสวนไปสวนมานะฮะพอเมื่อยแล้วเนี่ยคนพายเรือเขาก็จะใช้ขานะฮะพายแทนใช้เท้าพายตอนนี้เรากำลังจะเข้าถ้ำนะครับจะพายเรือลอดไปตามถ้ำนะฮะไม่รู้ว่าจะมืดแค่ไหนในถ้ำก็มืดครับแต่เหมือนจะมองเห็นมีเสียงน้ำกระทบกับขอบถ้ำเหมือนกับเสียงอะไรแบบวังเวงนะฮะสงสัยว่าถ่ายออกมาแล้วในนี้มืดมากฮะแต่ว่าใช้แสงแฟลชส่องออกไปก็ยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่เห็นปากถ้ำนะครับโอเค
พอออกมาก็เจอวิวอลังการเลยครับ แต่ว่ามันมีหมอกไม่แน่ใจว่าถ่ายออกมาแล้วมันจะชัดไหมฮะเมื่อก่อนรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นนาข้าว แต่ว่าไม่มีข้าวแล้ว จริงๆหน้านี้ก็น่าเป็นหน้าปลูกข้าวนะครับถ้าหมอกไม่ขมุกขมัวนี่คงจะสวยงามมากกว่านี้นะครับở đây mới thu hoạch lúa xong 2 tháng ต้องให้ทางเมื่อกี้ผมสงสัยว่าที่ว่ารอบๆด้านไม่มีข้าวปลูกอยู่นะฮะถามคนเรือเขาบอกว่าอีกประมาณ4 เดือนถึงจะมีปลูกข้าว4 เดือนก็คงเป็นเดือน12นู่นเลยฮะเดือนธันวาก็แปลกอยู่นะฮะปกติเขาจะปลูกข้าวกันช่วงนี้ด้านบนมีนกอยู่เยอะเลยฮะเขาใส่เป็นนกกระยางนะฮะเยอะมากเลยเนี่ยchim hình lắm cái này là ở đây tôi gọi là con bì cò đó á. còi chim gì Con cò nó ăn con cua, con ốc, con cá ấy. con cá con cá cá Con cò còเป็นนกอะไรนกกอนคอขายาวคงเป็นนกกระยาง Việt Nam Cup này năm ngoái là người Mỹ thì nó quay về Trung Trung tận 2 đó bác. Tiếng Việt tiếng Việt của tôi một ítนักท่องเที่ยวเยอะฮะวันนี้
เสียดายว่าไม่ได้ขึ้นไปดูที่มุมสูงนะฮะพอดีเวลาน้อยแล้วก็มากับทัวร์อย่างนี้เขาไม่มีโปรแกรมที่ขึ้นไปแล้วผมจะแยกตัวขึ้นไปชมวิวด้านบนซึ่งเป็นจุดชมวิวอะเวลาก็ไม่พอฮะก็เลยเสียดายครับอยากขึ้นไปดูข้างบนเพราะว่าภาพสามก๊กเนี่ยจะสวยก็คือมองจากภาพด้านบนนะครับตอนนี้คงใกล้จะเข้าถ้ำที่สองแล้วนะครับสามก๊กนี่คือแปลว่าสามถ้ำนะครับเมื่อกี้ผ่านมาแล้วหนึ่งถ้ำตอนนี้เราน่าจะเข้ามาถึงถ้ำที่สองนะครับแต่รู้สึกว่าจะเป็นถ้ำเล็กๆแค่นั้นเองมองเห็นด้านหน้าอยู่นะฮะไม่มืดเหมือนเมื่อกี้มาอยู่ใต้ร่มไม้แล้วเย็นครับตรงนี้น่าจะมีคนอาศัยอยู่นะฮะเห็นผ้าตากอยู่เข้ามามืดอีกแล้วครับถ้ำพอดีเมื่อกี้เมมโมรี่การ์ดเต็มนะฮะผมเลยต้องสลับการ์ดสลับที่เก็บข้อมูลในการถ่ายไว้เพิ่งจะออกมาจากถ้ำครับนะตอนนี้จะเริ่มเข้าถ้ำที่สามนะครับเข้าถ้ำที่สามเสร็จก็คงจะกลับเดาว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าถ้ำที่สามครับด้านโน้นเห็นมีแม่ค้าขายของรออยู่เพียบเลยฮะ
แล้วก็ตัดคงสิ้นสุดแค่ตรงนี้เลยด้านบนถ้ำมีน้ำหยดลงมาด้วยฮะตลอดเวลาเลยนะครับพอออกมาก็เจอวิวแล้วครับ อันนี้ก็จะมีแม่ค้ามาขายของนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีการตื้อลูกค้าเหมือนที่เคยได้ยินมานะฮะ อาจจะมีการจัดระเบียบใหม่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาแล้วฮะ มาแล้วครับ Em ơi mua gì ăn nhá. Hello. Anh chị mua gì ăn không? ของcó bia Có gì? Anh uống gì? bia có Em dưới đi. có bia Có bia. bao nhiêu Có bia. bao nhiêu 30.000. 30.000 ok anh muốn gì mà Anh uống gì anh? một chai nước Chai nước. rồi nhé Chị bao uống nhiêu gì? bao nhiêu Anh ơi. Cho anh em quay bánh nhá. bao nhiêu Chị uống gì? bao nhiêu Anh ăn gì nữa không? Ủa, Ba cái. Vậy là 90.000. Tất cả 90.000. 90.000 tất cả 90.000 Ba cái 90.000, Dạ. 30.000 một cái. cái gì cái gì Bánh. Bánh. Ăn cái đó được. เอาอะไรไม่เอาน้ำเลยเหรอ โอเค Chị uống gì? จิ Chị uống gì? จิคงเหมือน Anh ơi, anh xoài nữa. โนไม่มีแม่ค้ามาตามตื้อก็มีเข้ามาขายฮะแต่ว่าไม่ได้ตื้อเหมือนคำล่ำลือที่ล่ำลือกันมา ถ้าใครมานี่ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับพิสูจน์มาแล้วว่าไม่ได้ตื้ออะไรมากมายเหมือนเมื่อก่อนคราวนี้เราจะซื้อไม่ซื้อก็เป็นน้ำใจของเรานะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ซื้อให้คนเรือนิดหน่อยแล้วก็ซื้อดื่มเองเวลามาเที่ยวบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากมายอะไรที่ยอมถัวหยวนกันได้ก็ให้กันไปนะฮะไม่งั้นก็จะเครียดเสียอารมณ์กันเปล่าๆแต่ว่าณตอนนี้เท่าที่ผมเห็นจากประสบการณ์ตัวจริงไม่มีแม่ค้ามาตื้อมากมายเหมือนคำล่ำลือนะครับที่ต่างกกนะครับตอนนี้ออกจากถ้ำสุดท้ายมาแล้วนะฮะถ้ำที่3จะกลับสู่ถ้ำที่2แล้วก็ผ่านถ้ำแรกเพราะทั้งหมดมี3ถ้ำแล้วก็เดินทางกลับทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะอาจจะเป็นชั่วโมงครึ่งนะครับดูวิวกันต่อนะฮะอย่างที่บอกนะฮะคลิปผมช่วงหลังๆหลังจากกลับจากซาปานี้แล้วอาจจะสั่นๆดูแล้วเวียนหัวนิดหน่อยนะเพราะว่าตัวไม้กันสั่นนั้นมันเสียตกพื้นนะหักไปนะฮะ
ก็มีกรุ๊ปทัวร์ที่เพิ่งจะสวนมา หืมอืมอืมคนเรือบอกว่ามีวันหนึงมีนักท่องเที่ยวมาประมาณ400 คนนะ เท่าที่เห็นก็น่าจะโอเค น่าจะใช่ อีกแห่งหนึ่งจางอานอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ เป็นบรรยากาศคล้ายๆกัน แต่ว่าที่นั่นจะใช้เวลาล่องมากกว่า เพราะว่ามีถึง9 ถ้ำแต่ว่าถังก๊กนี่ใช้เวลาน้อยกว่าเนื่องจากมีแค่3 ถ้ำนะครับ3 ถ้ำก็โอเคแล้ว นั่งฟินสักพักหนึ่งแล้วก็กลับก็น่าจะกำลังพอดีทำไมในถ้ำมีเสียงเพลงนะฮะไม่ถึง นึกว่าอยู่ใกล้ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วครับคงอีกไม่นานก็ขึ้นจากเรือก็จะมีนักท่องเที่ยวบางท่านที่เลือกซื้อการปั่นจักรยานชมรอบๆบริเวณนี้แต่ผมไม่ได้เลือกไว้นะฮะก็ไปนั่งรอที่ร้านอาหารถ่ายนางเอกหน่อยเดี๋ยวจะไม่มีโชว์ในกล้อง เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปมากมันต้องสวยอยู่แล้ว ไม่ได้ถ่ายเลยพี่ถ่ายแต่วิดีโอก็เดี๋ยวรูปนิ่งภาพนิ่งก็ขอจากหนูไงเขาเข้าใจพายมานานเข้าใจความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วถ้ามีดอกออกเยอะดอกบัวออกเยอะนี่น่าจะสวยงามทุ่งข้าวก็ยังไม่มีอีก4 เดือนเขาถึงจะปลูกข้าวอาจจะรอให้น้ำลดลงไปกว่านี้คงไม่มันก็ซ้ำๆเดิมถ้าจะมาก็ต้องไปจางอานดีกว่าอยู่ใกล้ๆที่นี่แหละแต่ว่ามันบรรยากาศคล้ายๆกันอันนี้เป็นกลุ่มที่มาด้วยกันนะครับ
สวยงามฮะสวยงาม สวยงามสมคำล่ำลือครับแต่เสียอย่างเดียวคือยังไม่มีนาข้าวรอบๆข้าง แล้วก็ดอกบัวยังไม่ออกนะฮะคนเรือที่พายกันอยู่นี่ ก็เป็นคนหมู่บ้านในหมู่บ้านนี้ทั้งนั้นนะฮะเขาจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านจัดระเบียบจัดคิวเพื่อแบ่งรายได้ให้คนในท้องที่ได้ทั่วถึงกันนะครับตรงนั้นมีเป็ดว่ายน้ำอยู่tiếng Việt còi vịt con vịtเป็ดครับเป็ดว่ายน้ำออกมาต้อนรับครับ โอ้เยอะด้วยถ้าไม่ได้ประกบตัวกล้องมันจะซูมไม่ได้ซูมได้อยู่แต่ว่าเป็นซูมดิจิตอลไม่ดีมันจะเบลอๆโอเคฮะตอนนี้ก็คงถ่ายแค่ตรงนี้นี่เป็นขากลับแล้วเพราะว่าถ่ายตอนขามาทีนึงแล้วนะฮะจะไปถ่ายอีกทีตอนใกล้ๆท่าเรือกำลังจะขึ้นเรือขึ้นจากเรือนะครับอ๋อ 1 kilometer I cannot get up ตรงนี้สวยครับหลุดออกจากโค้งมาใกล้จะถึงท่าเรือแล้วครับสวยงามครับที่เห็นขมุกขมัวนี่น่าจะเป็นละอองหมอกนะฮะเหมือนคล้ายๆว่าฝนมันใกล้จะตกแต่ก็ยังไม่ตกเมื่อกี้ลงเม็ดมาหน่อยนึงแล้วฮะเวลาคนเรือเขาเมื่อยเขาก็ใช้เท้าพายนะฮะเขามีความชำนาญพิเศษกันโดยเฉพาะ
ลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะก็ถ่ายไว้เกือบตลอดทาง ก็มาครั้งหนึ่งก็ถ่ายไว้เยอะๆหน่อยครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของทริปการท่องเที่ยวเวียดนามเหนือในครั้งนี้แล้วนะครับ พอดีรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยฮะตั้งแต่กลับมาจากสปา การไปเดินในเมืองถนน36สาย หรือว่ามีอีกหลายๆที่ที่ผมไม่สามารถถ่ายออกมาได้เนื่องจากว่าไม้กันสั่นผมเสีย ถ้าถ่ายออกมามันก็ดูแล้วก็ดูไม่ได้อยู่ดีนะฮะก็เลยต้องเลือกถ่ายเฉพาะบางจุดอย่างมานั่งเรือเนี่ยสามารถถ่ายได้เพราะว่านั่งอยู่เฉยๆไม่ได้เดินนะฮะคลิปมันก็จะไม่สั่นส่วนที่อื่นๆนั้นก็เลยต้องยกเลิกไปไม่ได้ถ่ายเอามาให้ชมกันนะฮะแล้วก็บางที่อย่างฮาลองเบย์พอดีมีปัญหาฉุกละหุกเปลี่ยนแผนการกระทันหันก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้กลับมาเก็บภาพบางสถานที่ที่ขาดไปนะฮะแล้วก็เพิ่มสถานที่ใหม่เข้าไปในทริปหน้านะฮะผมก็หวังว่าจะได้กลับมาเวียดนามอีกครั้งตรงนี้เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีครับนั่งชมคนพายเรือกันตรงนี้มีที่พักด้วยนะฮะเป็นกระโจมเล็กๆอยู่3-4 หลังคนเรือมีความชำนาญมากนะหลบกันได้สบาย Đường đi làm lấy lao ngay น้ำใสจนเห็นตะไคร่น้ำด้านล่างนะครับจริงๆน้ำไม่ลึกนะครับด้านล่างเป็นตะไคร่น้ำตอนนี้เรามาเกือบถึงท่าเรือแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นจากเรือกันแล้วก็ถือโอกาส
จบคลิปการท่องเที่ยวเวียดนามเหนือในครั้งนี้ไว้ณตรงนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาจนถึงคลิปสุดท้ายคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าโอกาสหน้าผมมีไปท่องเที่ยวที่ไหนอีกก็จะนำเสนอคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะฮะขอบคุณไว้ในโอกาสตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ